ำหลายอย่างเลยเนี่ยไปถึงรอบยังใช่นะมาเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เวที5 ภาคเราก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเรามีการจำลองเทศกาลมหาสงกรานต์ในบริเวณภาคต่างๆเพราะเราอยากจะให้ครับนี่คือเสียงแล้วครับเงียบเพราะที่ของผมอ่ะถัดไปมันก็จะเป็นถนนซอยก็ใกล้กว่าดีกว่าเวลาเราตรงนี้ที่กล่องความดัน